ดีพี่น้องสิพาไปเดินตลาดเด้อสิไปซื้อวัตถุดิบข้างนอกตลาดหน่วยขวางฝากคนใดก็แค่ต้องลาบก้อยน้อยเฮโซนะเด้อจ้าเด้อไปเลยมีร้านแบบเรียนร้านนี้ขายดีครับเรียนเลยไปซื้อปูไม่สาวไปเลยตลาดหนึ่งวันตำรวจก็มาสิมาล็อกล้อนะบ้านเนาะตลาดไม่กว้างเป็นมาเลยเมื่อนี้สิมา5 เที่ยวเดินตลาดเด้อเที่ยวตลาดไหนก็สดเลยกดไก่กดแค่ในเด้อจ้าขอบคุณมากอันนี้ร้านประจำเฮาท่านเดียวท่านไหนเดียวกำลังมาติดตั้งร้านประจำเฮาปลาหมึกร้านประจำเฮากำลังติดตั้งนี่เจ้าของร้านรูปหล่อตลาดห้วยขวางนะไปอยากมาแต่มาร้านนี้ได้จ้ากำลังติดตั้งอยู่กุ้งสดนี่เจ้าของร้านใจดีเนี่ยไอ้กุ้งก็กินเมื่อแล้วโลกว่านี้เนี่ยใจดีมากร้านสดเหรอใจดีขนาดเลยเจ้าของร้านเนี่ยYouTube ร้านสดมาเลยนะมาร้านนี้เลยนี่ใจดีสุดเลยเนี่ยมาแล้วตลาดไฮกวางเลยพี่น้องในร้านหมูกระทะร้านนี้ก็ใจดีของร้านใจดี มีปูไหมจ้าปูเราจะมาซื้อปูกันหน่อยซื้อปูหน่อยเอา2 ตัวเอาไปยำไหมลูกปูสดๆเลยจ้ามาเลยอันนี้ต้นตลาดหน่วยขวางค่ะซื้อวัตถุดิบตรงนี้เอาตัวเมียตัวผู้เอาไปยำให้ลูกก็คือปูให้ลูกนะลูกสาวที่กินยำ240นะ2 โตเป็นมา240ประมาณปุ๊บดึงมาเลยสดปูมาไปยำให้ลูกสาวร้านนี้มันก็มีด้วยจ้าร้านนี้สดตลาดนี่ปลาหมึกสดจริงๆปลาหมึกไหมครับเนี่ยกุ้งสดโลนะพี่น้องเลยตลาดห้วยขวางพี่น้องมาเลยร้านนี้เราก็ซื้อประจำกุ้งสดมากเลยสดพี่น้องเอาไปยำ
หวานของเรา เราซื้อมานานแล้วปลาสลิดนะปลาสลิดสวยงามมากปลาสลิดลงใหม่กันนี่เด้อตลาดห้วยขวางคนร้านน้องเดี๋ยวให้ซื้อประจำเลยประจำคนนี่ของแพงสดๆโลละ180 บาทหอยแมงคู่ถึงละ70 บาทพี่น้องสดจังเลยตลาดหน่วยขวางจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้าของทราบก้อยน้อยยะโสเด้อพี่น้องเลยกดไลค์กดแชร์ให้ติดถูกรางวัลที่ 1เนี่ยเขามาไทยตลาดเลยเขาซื้อของเขาถ่ายตลาดอยู่ครับไปเบิ่งข้างในนะทีนี้เอสผ้าไปเบิ่งเขามาซื้ออย่างนี้ทุกอย่างไปเลยขี่มอไซค์รถผู้ไก่เป็นไงโรนี่บ่มาตลาดเป็นไงมันเก๊กะพี่น้องขนมไก่มอไซค์นี่แหละไปเลยไปซื้อปลากรอบให้ลูกก่อนยำใส่ปูอันนี้ร้านพักแล้วจ้าเนี่ยนี่พัก ไล่สดบอก พักกันนั่นก็มีแม่อันนี้เฮ็ดพอแม่เฮ็ดพอใครมาแบ่งนี่วะยกให้เพิ่นเบิ่งไงก็ติดตามเลยแล้วจ้า กดติดตามก่อน ช่อง YouTube แล้วจ้ากดติดตามไว้กดติดตามถึงรางวัลที่ 1จ้าแค่นี้แหละจ้าขอบคุณอะไรฝากไปเด็ดแค่ในเด้อถ้ามาถึงมาหยุดที่ร้านเดียว